สวัสดีค่ะสุภัสสรโครเชต์ถักลงไปนะคะ วันนี้เราจะมาถักตัวอักษรเป็นรูปตัว G กันนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือถักไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
รับชมนะคะ